รูสอนกีตาร์ฝรั่งคนหนึ่งทั้งช่องของแกสอนอยู่เรื่องเดียวเลยนะฮะคือจับกีตาร์ยังไงให้ถูกท่าวางมือยังไงไม่ให้เจ็บยูรูวันนี้แกออกคลิปมาสอนวิธีจับที่แกพูดเองกับปากว่าอันนี้ไม่ใช่วิธีจับแบบปกติทั่วไปแล้วทำไมถึงต้องสอนก็เพราะแกไปเจอคลิปเด็กหญิงไทยวัย10 ขวบที่จับแบบนั้นแล้วเล่นรอดมาได้ทั้งเพลงคือแทนที่ครูจะสอนเด็กคราวนี้ครูขอลอกท่าจากเด็กมาสอนลูกศิษย์ต่อวันที่15 สิงหาช่อง Robbie Guitar Channel ปล่อยคลิปยาวชื่อ 10-year-old Nene Royal takes on through the fire and flames ตอนนี้ยอดชม 31,000 วิวเปิดคลิปมาประโยคแรกแกไม่ได้พูดอังกฤษด้วยซ้ำแกพูดไทยว่าขอบคุณครับแล้วปมที่ผมอยากให้ฟังจนจบก็คือตอนท้ายคลิปครูคนนี้เร่งเครื่องตัวเองขึ้นไปจนสุดแล้วยอมพูดออกมาตรงๆว่าอะไรเอาที่ตัวคลิปก่อนคุณผู้ชมที่ตามเรื่องนี้มาคงจำได้ว่าช่วงหลายวันมานี้ต่างชาติแห่ขุดคลิปเก่าน้องเนเน่ตอน10 ขวบซ้อมเพลง Through the Fire and Flames ของวง Dragon Force กันเป็นแถวแต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะ3ช่องก่อนหน้าเขาแกะกันในฐานะคนดูคือดูแล้วชี้ว่านิ้วทำอะไรส่วนเจ้าของช่องรอบนี้แกทำในฐานะคนสอนแกดูจบปุ๊บแกลากท่อนที่ยากที่สุดมาถอดเป็นแท็บโน้ตแล้วสอนคนทั้งโลกให้เล่นตามพูดง่ายๆคือคลิปซ้อมของเด็กบ้านเราเมื่อ6 ปีก่อนกลายมาเป็นบทเรียนในห้องเรียนกีตาร์ของฝรั่งเรียบร้อยแล้วทีนี้สิ่งที่แกชมหนักที่สุดไม่ใช่ความเร็วนะฮะแต่เป็นคำ2 คำที่แกย้ำอยู่ 3-4 รอบทั้งคลิปคือคำว่าเทคเดียวแกชี้ให้ดูว่ากล้องตั้งอยู่จุดเดิมตลอดไม่ขยับไม่ตัดสลับมุมสักครั้งตั้งแต่ต้นจนจบร่วม4 นาทีเสียงฮาร์โมนิกส์ก็อยู่ครบคันโยกก็โยกสวยสไลด์นิ้วลงตรงโน้ตเป๊ะทุกครั้งซึ่งแกบอกว่าอันนี้แหละที่คนส่วนใหญ่ทำได้ไม่ดีแล้วพอเล่นบ้าคลั่งมาจนถึงท่อนท้ายเด็กคนนี้ยังเก็บท่อนเร็วสุดได้อยู่หมัดแกถึงกับพูดว่ามีพลาดเล็กๆบ้างแต่พูดกันตรงๆนักดนตรีอาชีพหลายปีมาเล่นสดรวดเดียวแบบนี้อาจจะพลาดมากกว่านี้ด้วยซ้ำคือต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมคำว่าเทคเดียวมันถึงมีน้ำหนักขนาดนั้นเพลงนี้เวอร์ชั่นเต็มในอัลบั้มยาว7 นาที 22 วินาทีส่วนเวอร์ชั่นมิวสิกวิดีโอที่คนคุ้นหูสุดยาว4 นาที 59และตัวต้นฉบับในสตูดิโอเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นรวดเดียวนะครับเขาอัดเป็นท่อนๆแล้วเอามาต่อกันมีเกร็ดด้วยว่าตอนอัดเฮอร์มันลีสายกีตาร์ขาดไปเส้นหนึ่งวงเลือกเก็บเทคนั้นไว้ในแผ่นเลยนี่คือมาตรฐานของงานสตูดิโอทั่วโลกเย็บทีละชิ้นแล้วค่อยประกอบเป็นเสื้อทั้งตัวใครทำแบบนี้ไม่ผิดกติกาอะไรเลยแต่การถ่ายรวดเดียวมันคนละเกมมันเหมือนเซ็นชื่อด้วยปากกาหมึกซึมเขียนผิดตัวเดียวคือฉีกทิ้งเริ่มใหม่ไม่มีปุ่มย้อนกลับไม่มีที่ให้ซ่อนลองคิดตามนะฮะนาทีที่3 ครึ่งมือเริ่มล้าเหงื่อเริ่มออกถ้าพลาดตรงนั้นแปลว่า3 นาทีครึ่งที่เล่นมาทั้งหมดทิ้งหมดกลับไปนับ1 ใหม่ความกดดันมันไม่ได้อยู่ที่โน้ตตัวที่กำลังเล่นมันอยู่ที่โน้ตทุกตัวที่เล่นผ่านมาแล้วต่างหากและตัวเจ้าของช่องเองก็บอกไว้ชัดว่าแกเคยได้ยินน้องเนเน่เล่นเพลงนี้อีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่ขัดเกลาในสตูดิโอเนียบกว่าอาจจะตัดต่อมากกว่าแต่สำหรับแกเวอร์ชั่นสดเทคเดียวตัวนี้น่าประทับใจกว่าแล้วมันมาบรรจบกับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นพอดีเพราะเวทีรอบแสดงสดในอีกมีกี่วันข้างหน้ามันคือการเล่นเทคเดียวเหมือนกันเป๊ะต่างกันแค่ว่าคราวนั้นไม่มีสิทธิ์อัดใหม่จริงๆทั้งชีวิตคนที่ผ่านสนามแบบไม่ตัดต่อมาตั้งแต่10 ขวบกับคนที่ชินกับการอัด10 เทคแล้วเลือกเทคที่ดีที่สุด2 คนนี้ขึ้นเวทีสดแล้วขาสั่นไม่เท่ากันแน่นอนเอาละต่อครับทีนี้มาถึงเรื่องมือซึ่งเป็นจุดที่ผมว่าสนุกที่สุดในคลิปตัวครูเขาสังเกตว่าน้องเนเน่ไม่ได้จับคอกีตาร์แบบมาตรฐานแต่เอื้อมมือข้ามขึ้นไปด้านบนของคอเพื่อให้ถ่างนิ้วได้ไกลขึ้นเพราะท่อนนั้นต้องยืดตั้งแต่เฟรตที่8ไปจนถึงเฟรตที่15แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือน้องเลือกเล่นบนสายที่1ขณะที่ต้นฉบับของเฮอร์มันลีเล่นบนสายที่2คุณผู้ชมอาจจะงงว่าสายไหนก็โน้ตเดียวกันไม่ใช่เหรอใช่ครับเสียงเหมือนกันแต่ระยะมือคนละเรื่องสาย2เล่นในตำแหน่งที่เฟรตชิดกันกว่ามือขยับสั้นกว่าส่วนสาย1ต้องถอยไปทางหัวกีตาร์ตรงที่เฟรตมันห่างกว่านิ้วเลยต้องถ่างกว้างกว่าแล้วบวกอีกชั้นหนึ่งคือการเล่นบนสายเดียวรวดเหมือนเดินบนคันนาเส้นเดียวไม่มีที่ให้ก้าวหลบถ้าเป็นการข้ามสายไปมาจังหวะที่มือเปลี่ยนสายมันมีเสี้ยวเวลาให้ตั้งหลักใหม่แต่ไล่อยู่สายเดียวเนี่ยทุกโน้ตต้องแม่นด้วยการเลื่อนมือล้วนๆไม่มีจุดพักตัวครูเดาว่ากีตาร์ตัวนั้นน่าจะเป็นขนาด3/4คือย่อส่วนลงมาสำหรับเด็กเพราะถ้าเป็นตัวเต็มคงดูใหญ่กว่าตัวคนเล่นมากอันนี้แกเดาจากภาพนะฮะแต่ถึงย่อส่วนแล้วก็เถอะตัวเต็มความยาวสายอยู่ที่25 นิ้วครึ่งส่วนตัว3/4อยู่ราวๆเกือบ23 นิ้วหายไปแค่2 นิ้วกว่าๆเฉลี่ยลงไป24 เฟรตแล้วเนี่ยแต่ละช่องมันสั้นลงนิดเดียวเองไม่ได้แปลว่ามือเด็กจะเอื้อมสบายระยะ8 ถึง 15ก็ยังเป็นระยะที่ต้องถ่างสุดมืออยู่ดีเพราะฉะนั้นการที่น้องยกมือข้ามคอมันไม่ใช่ท่าเท่ไม่ใช่สไตล์ส่วนตัวมันคือการหาทางออกให้กับมือที่ยังเล็กเกินกว่าเครื่องดนตรีที่ผู้ใหญ่ออกแบบไว้เด็กหาทางไปต่อไม่ใช่หาข้ออ้างหยุด
แล้วมุกที่ผมชอบที่สุดอยู่ตรงนี้แหละช่องนี้ประกาศตัวเองว่าเป็นช่องสำหรับมือใหม่เน้นเติมช่องว่างที่ช่องอื่นไม่ค่อยพูดถึงโดยเฉพาะเรื่องจับกีตาร์ยังไงให้ไม่บาดเจ็บแต่พอมาถึงคลิปนี้แกต้องมาสอนท่าที่แกออกตัวเองว่าไม่ใช่ท่าปกติอันนี้ก็ต้องบอกคนดูให้ครบนะครับว่าท่านี้เอาไปใช้ทั้งเพลงไม่ได้มันใช้เฉพาะท่อนที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นเอาละกลับเข้าเรื่องช่วงครึ่งหลังของคลิปคือช่วงสอนแกไล่ความเร็วขึ้นเป็นขั้นบันไดเริ่มที่เทมโป100ก่อนช้าๆให้มือจำแล้วคือโดดข้ามไป125เลยแกให้เหตุผลว่ากระโดดแบบนี้ประหยัดเวลาและเป็นการฝึกสมองที่ดีจากนั้น150แกบอกว่ายากขึ้นมากแล้ว175ตรงนี้แกแนะนำเทคนิคน่าสนใจคือให้ซ้อมดีดทีๆบนโน้ตตัวเดียวก่อนให้มือขวาชินกับความถี่ระดับนั้นแล้วค่อยเอาโน้ตจริงใส่กลับเข้าไปพอถึงเทมโป200ซึ่งเป็นความเร็วจริงของเพลงนี้ตัวครูเขาเล่นจบแล้วพูดออกมาว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิดไว้แต่ยังไม่ดีระดับน้องเนเน่แน่นอนเพราะผมก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งโอ้โหครูสอบข้อสอบที่ตัวเองออกแล้วยอมรับคะแนนหน้ากล้องแบบนี้ผมว่ามันน่านับถือกว่าการอวดเสียอีกแล้วช่องว่างที่แกพูดถึงมันคืออะไรตัวครูเองใช้คำว่าการประสานงานของมือทั้งสองข้างซึ่งในวงการสอนกีตาร์เขามีคำอธิบายไว้ตรงๆเลยว่าความเร็วที่ใช้งานได้จริงของคนคนหนึ่งไม่ได้วัดที่ว่ามือขวาสะบัดได้เร็วแค่ไหนแต่วัดที่ว่าเร็วที่สุดเท่าไหร่ที่มือซ้ายกับมือขวายังลงพร้อมกันอยู่พ้นจุดนั้นไปเสียงจะเริ่มเบลอฟังเผินๆเหมือนเร็วแต่โน้ตมันเละที่เทมโป200ถ้าดีดโน้ตทีแบบคาเบ็ด2ชั้นเท่ากับ13ตัวต่อวินาทีคุณผู้ชมลองนึกภาพนะฮะ1วินาทีกระพริบตาทีเดียวมือสองข้างต้องนัดกันลงพร้อมกัน13ครั้งพลาดไปเสี้ยววินาทีเดียวหูคนฟังจับได้ทันทีแล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ความเร็วนั้นไม่ใช่พรสวรรค์อย่างเดียวนะครับมันคือชั่วโมงที่ไม่มีใครเห็นคลิปที่เราดูกัน4นาทีเนี่ยเบื้องหลังมันคือการนั่งไล่ท่อนเดิมขยับความเร็วขึ้นทีละนิดซึ่งตัวครูเองก็ปิดท้ายคลิปด้วยประโยคนี้เป๊ะว่าถ้าอยากเล่นท่อนนี้ให้ได้ต้องซ้อมต่อเนื่องหลายวันแล้วค่อยๆไต่ความเร็วขึ้นไปไม่มีทางลัดและผู้ใหญ่หลายคนที่ตามเด็กไม่ทันไม่ได้แพ้เพราะขี้เกียจแต่แพ้เพราะเริ่มตอนที่มือกับสมองมันเซ็ตตัวไปแล้วอีกจุดที่ผมว่าสำคัญมากและคนอาจจะมองข้ามคือตัวครูเขาพูดว่าเทคนิคที่น้องเนเน่ใช้ในคลิปตอน10ขวบเป็นชุดเดียวกับที่ใช้อยู่ทุกวันนี้เลยทั้งการปาดคอร์ดรัวเป็นสายทั้งการเคาะนิ้วบนคอกีตาร์ทั้งการดีดขึ้นลงสลับเร็วๆและคันโยกแปลว่า6ปีที่ผ่านมาไม่ได้เปลี่ยนอาวุธแต่เอาอาวุธเดิมไปลับให้คมขึ้นเป็นเหตุผลว่าทำไมพอน้องขึ้นเวทีใหญ่ในอเมริกาแล้วสอดโซโล่ลงกลางเพลงได้อย่างเป็นธรรมชาติเพราะมือมันจำมาตั้งแต่ยังไม่มีคนดูส่วนเรื่องที่ผมอยากปิดท้ายนะครับคือประโยคแรกสุดของคลิปที่ตัวครูเขาไม่ได้ทักทายเป็นภาษาอังกฤษแต่พูดคำไทยว่าขอบคุณครับแล้วบอกว่าซาบซึ้งกับคอมเมนต์อบอุ่นจากคนไทยที่แห่กันเข้ามาอันนี้มันสะท้อนอะไรบางอย่างคือช่องสอนกีตาร์มือใหม่ต่างชาติปกติคนดูของแกคือฝรั่งที่เพิ่งซื้อกีตาร์ตัวแรกแต่พอแตะเรื่องเด็กไทยคนนี้ปุ๊บคนไทยหลั่งไหลไปคอมเมนต์จนเจ้าของช่องต้องหันมาพูดภาษาเราพูดกันตามตรงกองเชียร์คนไทยเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์กดโหวตในรอบตัดสินแล้วครับเพราะเขานับเฉพาะบัญชีในอเมริกาแต่สิ่งที่คนไทยทำได้และทำอยู่คือดันให้คลิปเกี่ยวกับน้องเนเน่มียอดเข้าชมมีคอมเมนต์มีคนกดดูซึ่งพอตัวเลขพวกนี้ขึ้นช่องอื่นๆก็เห็นว่าทำเรื่องนี้แล้วมีคนดูเลยตามมาทำกันอีกระบบมันหมุนของมันเองจากช่อง reaction สายกีตาร์3ช่องมาถึงโค้ชร้องเพลงชาวอังกฤษตอนนี้มาถึงช่องสอนที่ถอดเป็นแท็บโน้ตให้คนเอาไปซ้อมต่อนี่คือการที่ชื่อเด็กไทยคนหนึ่งค่อยๆแทรกเข้าไปอยู่ในบทเรียนของคนเล่นกีตาร์ทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องมีใครซื้อโฆษณาสักบาทแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือคลิปซ้อมของเด็ก10ขวบเมื่อ6ปีก่อนถูกฝรั่งเอาไปแกะเป็นแบบฝึกหัดแล้วครูคนที่แกะยอมรับหน้ากล้องว่าเร่งจนสุดแล้วก็ยังไม่เท่าเจ้าของคลิปส่วนหมุดหมายที่คนไทยรออยู่จริงๆอยู่ข้างหน้าคืนวันอังคารที่18สิงหาคมรอบแสดงสดนัดแรกเวทีนั้นไม่มีเทค2ไม่มีการตัดต่อแล้วเราจะได้เห็นกันว่าเด็กที่ฝึกเล่นแบบเทคเดียวมาตั้งแต่ยังไม่มีคนรู้จักจะเอาอยู่ไหมตอนที่คนทั้งอเมริกาจ้องอยู่ผมเก็บคำถามอีกข้อไว้ให้ด้วยนะฮะทั้งฝั่งของตัวแฮมเมอร์ลีคนแต่งเพลงนี้เห็นเรื่องนี้แล้วจะเงียบต่อไปหรือจะพูดอะไรสักคำใครเจอก่อนบอกกันด้วย